เมื่ออยากมีเงินก็ปล้นเอาเพราะมันเร็วดีแต่กลับไม่ง่ายอย่างที่คิดสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อว่า The Channel ปี 2023 เป็นเรื่องของเจมี่อดีตนาวิกที่มีพี่ชายสุดห้าวสายโหดและเจมี่ยังมีลูกสาวที่ป่วยด้านหัวใจตั้งแต่เกิดจึงต้องการเงินจำนวนมากเพื่อการรักษาที่แพงสุดๆเรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับหนังเริ่มที่การยิงต่อสู้ด้วยการใช้ไนท์วิชั่นในพื้นที่ลักษณะคล้ายอุโมงค์ขนาดใหญ่แถบประเทศตะวันออกกลางท่ามกลางเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไปมาในนี้มีทางแยกหลายทางชายคนหนึ่งใช้ปืนอัตโนมัติเขามีทักษะในการยิงที่เยี่ยมยอดเหมือนได้รับการฝึกมาอย่างดีมีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาทุกด้านและบางจังหวะที่เขาเกือบพลาดแต่ก็เอาตัวรอดมาได้เมื่อเกือบจะถึงทางออกมีพวกนั้นมากัน3คนเขาจัดการมันไปได้2แต่คราวนี้มันใช้ระเบิดโยนเข้ามาสิ่งนี้ทำให้เจมี่ตื่นจากหลับเขาฝันเห็นแต่เรื่องนี้บ่อยครั้งหลังกลับมาจากอัฟกานิสถานหลังหายจากอาการงัวเงียก็เดินไปหาลูกสาวเธอมีชื่อว่าโจนเจมี่เล่นกับลูกจนกระทั่งมิมี่มาถึงบ้านเธอมารับช่วงต่อและจะค้างที่นี่ก่อนออกจากบ้านเจมี่กอดโจนอีกครั้งและสัญญาว่าเขาจะกลับมาเจมี่ยืนรอที่มุมถนนในเวลาไม่นานรถตู้สีขาวสภาพเก่าก็มาจอดรับบนรถมีการเช็คความพร้อมของปืนซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบอัตโนมัติดีทำหน้าที่เป็นคนขับรถด้านหลังประกอบไปด้วยเฟียร์วีปอสและมิกที่เป็นพี่ชายแท้ๆของเจมี่ทุกคนใส่เสื้อเกราะและมีหน้ากากเตรียมพร้อมระหว่างทางมิกเล่าเรื่องโจ๊กที่อัฟกานิสถานให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นการผ่อนคลายดีจอดรถตรงจุดที่กำหนดไว้และเขาจะรออยู่ที่นี่ทุกคนดึงหน้ากากปิดใบหน้ามิกบอกเปิดงานล็อกแอนด์โลว์ได้แล้วทุกคนก็ลงจากรถในธนาคารมีลูกค้าอยู่ไม่มากผู้จัดการกำลังต้อนรับลูกค้าผู้ชายที่เพิ่งออกไปกระเด็นกลับเข้ามาที่หน้าประตูจากนั้นชายชะกัน5คนพร้อมอาวุธก็บุกเข้ามารปภโดนพานท้ายปืนลงไปนอนเป็นคนแรกพวกมันไม่ยิงใครเพราะใช้เพียงแค่เสียงทุกคนก็พร้อมจะทำตามพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ถูกสั่งให้ถอยออกไปเพื่อป้องกันการกดปุ่มสัญญาณทุกคนถูกสั่งให้นอนลงและห้ามมองหน้าพวกมันมิกเอากุญแจประตูห้องเซฟจากผู้จัดการแล้วโยนให้เจมี่ในขณะที่เจมี่เดินไปเปิดประตูมิกก็ตัดนิ้วก้อยของผู้จัดการเขาร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อเปิดประตูได้ก็ต้องมีรหัสตู้เซฟผู้จัดการบอก31777เจมี่จะเดินไปเปิดแต่เขาก็หยุดแอนนาแอบหันไปมองเจมี่หันหลังเดินกลับมาและพูดเบาๆกับผู้จัดการถ้าเลขที่ให้มาเป็นรหัสแจ้งภัยเขาจะทำมากกว่าที่ตัดนิ้วผู้จัดการจึงบอกอีกครั้ง12379หลังจากได้เลขเจมี่ก็เดินไปเปิดประตูเซฟปล่อยให้มิกนวดหน้าผู้จัดการไปหลายหมัดเมื่อเปิดเซฟได้เจมี่ก็รีบขนเงินทันทีเงินถูกใส่ในเป้3ใบโดยปอชวีและเฟลียแล้วทั้งหมดก็รีบกลับออกมาตอนนี้ด้านนอกยังคงปกติไม่มีความเคลื่อนไหวของตำรวจพวกเจมี่ใช้ภาษาทหารในการเข้าปล้นทั้งเป้าหมายและการเคลียร์พื้นที่ขณะที่กำลังจะถึงรถมีเหตุรถชนกันหน้าธนาคารวีหันไปดูถูกเอ็ดที่ซุ่มอยู่เปิดฉากยิงวีล้มลงสิ้นใจเอ็ดเป็นเจ้าหน้าที่ FBI นำกำลังหน่วยสวาทมาซุ่มรออยู่แล้วทั้งสองฝ่ายเปิดฉากยิงใส่กันเหมือนในหนังกระสุนปลิวว่อนเป็นหาฝนเอ็ดสั่งให้หยุดยิงเพื่อรอบางอย่างในขณะที่มิกระดมยิงจนเอ็ดทำได้แค่หลบเท่านั้นนิโก้พร้อมกับปืนลูกซองนำกำลังเข้ามาอีกด้านหนึ่งทำให้ตอนนี้พวกของเจมี่ถูกสวาทบีบเข้ามา2ด้านพวกเขายิงต้านพร้อมกับถอยเสียงปืนดังต่อเนื่องไม่หยุดสวาทเพิ่มกำลังมาเรื่อยๆตอนนี้เจมี่เสียวีไปแล้ว1คนสวาทโผล่หน้ามามิกรออยู่แล้วและเขาก็ไม่พลาดเป้าสวาทถูกยิงที่หัวล่วงไปเจมี่สั่งถอยแต่ดูเหมือนมิกจะไม่ค่อยสนใจเขายังคงเมามันกับการยิงดีเปิดประตูรถลงมาช่วยแต่ก็โดนลูกซองของนิโก้ซัดเข้าไปเต็มหน้าเสียงปืนดังสนั่นไปอย่างต่อเนื่องรถที่ใช้กำบังพลุนไปทั้งคันตำรวจท้องที่นำกำลังมาเสริมเจมี่ยิงสกัดไม่ให้ตำรวจโงหัวได้เขายิงไปที่รถเท่านั้นพอมิกเห็นเขาจึงจัดการเองมิกยิงเข้าที่หัวตำรวจด้วยความแม่นยำจนล่วงไปทั้ง3คนเอ็ดและนิโก้ค่อยๆเคลื่อนที่กระชับเข้ามาทั้ง2ด้านบีบให้เจมี่ต้องถอยออกทางด้านหลังที่มีถังขยะบังอยู่การเคลื่อนถอยของเจมี่มีรูปแบบเขาใช้การยิงกดหัวตำรวจสลับกันครั้งละ2คนเพื่อให้อีก2คนเคลื่อนตัวหลังถังขยะมีช่องให้พอออกได้ขณะที่เฟลียวิ่งจะพ้นก็โดนกระสุนของเอ็ดจนล้มลงเจมี่รีบมาลากตัวออกไปทางตำรวจเป็นฝ่ายระดมยิงบ้างจนป๊อตก็โดนกระสุนเข้าที่หัวตายไปอีกคนเจมี่พยุงเฟลียออกมาเห็นรถจอดอยู่1คันในรถมีวัยรุ่นกำลังสร้างทางขึ้นสู่สวรรค์ก็ถูกเจมี่ปล้นรถมาและรับมิกขับหนีไปรถตำรวจขับมาขวางหน้ามิกนั่งที่ขอบประตูแล้วยิงจนตำรวจในรถตายไปอีก1รถตำรวจ2คันวิ่งสวนมาเจมี่เร่งเครื่องเข้าหาแบบไม่กลัวตายจนรถตำรวจต้องหลบไปเองทำให้เจมี่หลุดจากการติดตามได้ชั่วคราวมิกสั่งให้เลี้ยวไปตรงที่เอารถมาจอดไว้แล้วทั้งหมดก็รีบเปลี่ยนมาขึ้นรถ SUV สีแดง
มีรถตำรวจมาอีก1 คันมิกดึงพันท้ายปืนออกมาประทับบ่าแล้วบรรจงยิงแม้จะเป็นปืนอัตโนมัติแต่เขาก็สามารถจัดการเป้าหมายได้อย่างไม่ยากหลังเปลี่ยนรถเสร็จเจมี่ก็ขับรถออกไปทันทีระหว่างทางรถตำรวจวิ่งสวนมาเจมี่กดหัวมิกลงแล้วทำให้เหมือนว่าเขาขับมาคนเดียวเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยหลังเหตุการณ์ตำรวจรายงานการปล้นธนาคารพร้อมกับขอทีมแพทย์เข้าพื้นที่เป็นการด่วนใช้รหัส EMS 3เนื่องจากมีตำรวจได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนายผู้ต้องหาใช้รถในการหลบหนีและใช้ปืนอัตโนมัติมีการสั่งปิดตายทุกทางเข้าออกของเมืองทางด้านเจมี่เขามาเปลี่ยนรถอีกครั้งตรงเชิงสะพานเครสเซนต์ซิตี้ขณะเปลี่ยนเสื้อผ้าเจมี่โวยมิกที่เสียเพื่อนไป3 คนในเหตุการณ์ครั้งนี้มิกบอกพวกที่ปะทะเป็น FBI เฟลียสงสัยว่าตำรวจรู้เรื่องการปล้นได้อย่างไรมิกคิดว่าต้องมีคนไปบอกแน่ๆแต่ก่อนอื่นต้องเอาเงินที่ได้มาไปฟอกให้สะอาดก่อนเพราะฉะนั้นควรไปจากตรงนี้ได้แล้วเจมี่ไม่ค่อยพอใจการปล้นครั้งนี้เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศพวกเขาฆ่าตำรวจตายไปหลายคนและเพื่อน3 คนก็ตายไปมิกบอกพวกนั้นรับรู้แล้วและตัดสินใจเองการสู้ตำรวจเป็นสิ่งจำเป็นถ้าไม่สู้ก็ต้องถูกจับมิกเอาแกลลอนน้ำมันพร้อมกับตัวตั้งเวลาใส่ในรถ SUV สักพักรถก็เกิดระเบิดไฟลุกท่วมแล้วก็ขับรถที่เตรียมไว้หลบหนีไปเมื่อถึงเวลาค่ำแผนกพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจที่เกิดเหตุแฟรงค์ลอสหัวหน้าของเอ็ดและนิโก้มาที่นี่เช่นกันเมื่อบาวเออร์ตำรวจท้องที่รู้ว่าแฟรงค์คือหัวหน้าเขาก็เปิดฉากด่าทันทีแฟรงค์พยายามบอกว่าเขาเพิ่งบินด่วนมาจากวอชิงตันแต่บาวเออร์ก็ไม่หยุดด่าเขาต้องเสียลูกน้องไปถึง6 คนและโคม่าอีก1 คนเพราะทีมปฏิบัติการที่ห่วยแตกของแฟรงค์ยอมรับผิดและกล่าวขอโทษและขอให้บาวเออร์มาสนใจเรื่องไล่จับพวกโจรก่อนบาวเออร์ถึงกับหัวเราะที่นี่คือนิวออร์ลีนส์วิสามันอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีจับเป็นสำหรับเคสนี้บาวเออร์จิ้มนิ้วไปที่หน้าอกของแฟรงค์แล้วพูดด้วยน้ำเสียงดุดันว่าอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ห้ามมางี่เง่าในที่เกิดเหตุของเขาเคสนี้เป็นการฆาตกรรมก่อนที่จะปล้นแฟรงค์เดินขยับตัวเข้าหาบาวเออร์บอกไม่แปลกใจที่บาวเออร์จะรู้สึกโมโหและถ้าเป็นเขาเองก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันแต่ถ้าบาวเออร์ใช้คำพูดเถื่อนๆอีกนั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่บาวเออร์จะได้พูดคำนั้นแล้วแฟรงค์ก็เดินเข้าไปแฟรงค์ถามนิโก้ถึงการตั้งจุดตรวจนิโก้รายงานว่านายกเทศมนตรีให้อำนาจมาแล้วนิโก้ให้ตั้งด่านบนทางหลวงและทุกเส้นทางที่จะไปท่าเรือหรือแม้แต่ทางหมาลอดเล็กๆก็มีเจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่แฟรงค์สั่งเอ็ดจัดการตั้งทีมผสมกับตำรวจและถามถึงจุดเริ่มต้นนิโก้บอกเขาได้รับโทรศัพท์จากสายเล่าเรื่องที่ได้คุยกับเอ็ดวินสมอลเมื่อวานนี้เอ็ดวินสมอลเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ไอ้หมอนี่เชี่ยวชาญการตั้งระบบรักษาความปลอดภัยเอ็ดก็ยืนยันว่าสายโทรมาบอกก่อน10 นาทีก่อนที่พวกโจรจะไปถึงธนาคารเอ็ดพยายามโทรหาแฟรงค์แต่ก็ติดต่อไม่ได้จึงนำกำลังมาล้อมที่นี่พวกมันมี5 คนในชุดเกราะพร้อมหน้ากากและใช้ปืนกลทุกคนมันจะเอาเงินขึ้นรถเอ็ดจึงเปิดฉากยิงเอ็ดจัดการคนแรกได้นิกจัดการคนขับรถและหน่วยสวาทเก็บได้1 คนตรงถังขยะและเอ็ดก็ยิงพวกมันคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและแน่ใจว่าถ้าคืนนี้ไม่ได้รับการรักษาไอ้หมอนี่ต้องกลับดาวโจรแน่แฟรงค์สั่งเช็คทุกโรงพยาบาลรวมถึงตามคลินิกต่างๆหรือแม้กระทั่งคลินิกรักษาสัตว์ให้นิโก้เช็ครายชื่อแพทย์ว่ามีใครหายไปหรือไม่เอ็ดสงสัยว่าพวกนี้ต้องเป็นทหารเก่าเขาล้อมพวกมันแต่พวกมันรู้และยิงจนเขาโผล่หน้าออกไปไม่ได้เมื่อพวกมันรู้ว่าฝ่าออกไม่ได้ก็ถอยพร้อมยิงโต้พวกมันเคลื่อนที่เร็วและเป็นระบบเอ็ดเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งล่าสุดก็ที่โซมาเลียพวกมันพยุงคนเจ็บไปที่รถเมื่อมีตำรวจไล่ตามก็กลายเป็นขับรถเข้าไปหาลูกปืนและที่มันไปเปลี่ยนรถก็ห่างไป6 ช่วงตึกแฟรงค์บอกงานนี้งานใหญ่พวกมันเป็นมืออาชีพและตอนนี้ต้องมองหารถ SUV ให้เจอเอ็ดบอกรถตู้ที่ใช้ก่อเหตุถูกขโมยมาเมื่อ3 วันที่แล้วอีกด้านหนึ่งสายสืบกำลังสอบปากคำพนักงานหน้าเคาน์เตอร์แฟรงค์ถามเผื่อมีใครจำอะไรได้บ้างจีน่าเดาว่า2 คนพวกนั้นเป็นพวก Y-AD แฟรงค์ถึงกับงงนิโก้จึงอธิบายมันคือสำเนียงการพูดของคนนิวออร์ลีนส์แท้ๆแฟรงค์ถามคนไหนวิโอลาตอบทันทีว่าคนที่ใส่หน้ากากแวมไพร์กับหมาป่าแฟรงค์ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่ได้แฟรงค์หันไปถามแอนนาเธอบอกเห็นเพียงปืนอย่างเดียวเท่านั้นเธอเอาแต่ก้มหน้าเพราะไม่กล้าสบตาพวกมันเมื่อพูดถึงตรงนี้แอนนาก็เริ่มจะร้องไห้แฟรงค์รีบชมว่านั่นเป็นวิธีที่ฉลาดมากและบอกให้ใจเย็นๆพอดีมีไลน์เข้ามาแฟรงค์จึงขอตัวไปโทรศัพท์ลูกสาวของแฟรงค์โทรมาต่อว่าที่พ่อเบี้ยวนัดอีกครั้งพ่ออ้างแต่เรื่องงานเสมอแล้วก็วางสายไปเอ็ดมารายงานเรื่องมีรถไฟไหม้ที่เชิงสะพานเครสเซนต์ซิตี้แต่แฟรงค์นิ่งไปสักพักจนเอ็ดรู้สึกได้
แฟรงค์หันไปบอกให้พนักงานสาวกลับบ้านและถ้ามีอะไรที่นึกออกก็ให้โทรหาเขาจากนั้นแฟรงค์สั่งนิโก้ไปหาข้อมูลที่ได้มาในศูนย์อาชญากรรมแห่งชาติทันทีภาพตัดมาที่บ้านของบิลมีเสียงเคาะประตูด้วยความรีบร้อนเมื่อบิลเปิดออกเขาก็แทบช็อกเจมี่และมิกพยุงเฟลียที่เต็มไปด้วยเลือดเข้ามาอย่างรีบร้อนบิลบอกเจมี่จะมาที่นี่ไม่ได้มิกตะบันหมัดเข้าปากบิลแบบเต็มคำแล้วจิ้มปืนไปที่หน้าจนเจมี่ต้องรีบเข้ามาห้ามเจมี่บอกบิลต้องช่วยเพราะรู้เรื่องปล้นบิลรีบบอกสมอก็รู้เช่นกันเจมี่แปลกใจมากที่เรื่องปล้นมีคนอื่นรู้อีกบิลบอกตำรวจนิวยอร์กไปหาสมอเมื่อวานนี้เจมี่ถึงกับเครียดเพราะไม่รู้ว่าสมอพูดอะไรไปกับตำรวจบ้างในขณะที่มิกสนใจแค่การนำเงินไปแลกเท่านั้นบิลบอกเที่ยวนี้อาจจะไม่ได้เพราะมันรีบเกินไปแต่เจมี่ต้องการให้บิลช่วยเขามีเงินจำนวนมากในกระเป๋าที่รอแลกอยู่บิลบอกเงินมากขนาดนี้คงมีคนเดียวที่จะรับนั่นคือนุชซี่นั่นเองแต่เขาจะหักขั้นต่ำ 40-50% เลยทีเดียวเจมี่ถึงกับอุทานว่าอะไรวะเนี่ยมิกคิดไปสักพักแล้วสั่งให้บิลโทรหานุชซี่เพื่อตกลงเสียงประตูเปิดเจมี่และวิกชักปืนขึ้นมาตามสัญชาตญาณแอนนานั่นเองเธอโวยวายทันทีมึงทำเชี่ยอะไรวะแล้วตรงเข้าจะเอาเรื่องมิกเจมี่รีบพาตัวแอนนาออกมานอกห้องเธอร้องไห้ด้วยความโมโหมิกฆ่าตำรวจและทำให้เรื่องนี้ใหญ่จนเกินคาดคิดและควบคุมได้แอนนาและเจมี่รู้จักนิสัยมิกเป็นอย่างดีเขาเป็นคนละห่ำและโรคจิตที่ชอบความรุนแรงแอนนาบอกเธอจ่ายค่าผ่าตัดของโจรไปหมดแล้วซึ่งโจรลูกสาวป่วยด้วยโรคหัวใจพิการมาแต่กำเนิดและเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดค่าใช้จ่ายของมันสูงมากทีเดียวแอนนาบอกตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วควรแยกตัวออกมาสักทีเธอเกลียดพี่ชายของเจมี่เข้าไส้เจมี่กล่อมจนแอนนาสงบลงเจมี่ให้เธอกลับบ้านทำตัวตามปกติและปล่อยให้เขาทำงานแอนนาบอกตอนนี้ตำรวจกำลังตามรอยเจมี่เธอเล่าเรื่องแฟรงค์มาสอบสวนพนักงานทุกคนจนได้ข้อมูลตอนนี้ FBI กำลังจับตามองคนท้องถิ่นแอนนาอยากให้เจมี่หนีไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แต่เจมี่ก็ยืนยันเหมือนเดิมแอนนาต้องกลับไปอยู่กับลูกแล้วปล่อยให้เขาทำงานเสียงเฟลียร้องดังมากทั้งคู่รีบกลับเข้าไปในห้องบิลไล่ให้พาเฟลียไปที่อื่นก่อนที่ตำรวจจะรู้มิกจะพาเขาไปหาคาร์เลนส์แอนนาบอกเธอจะไปด้วยเพราะไม่อยากให้เจมี่ไปกับไอ้โรคจิตนี่ลำพังมิกหันมาแต่เขาไม่โกรธกลับบอกมันเป็นความคิดที่ดีเพราะพวกนั้นคงไม่ได้ตามหาอีตัวที่มีผมสีน้ำตาลแล้วมิกก็โยนกุญแจรถให้เธอเป็นคนขับก่อนไปมิกขู่บิลถ้าเรื่องนี้แพร่งพลายออกไปเขาจะกลับมาฆ่าบิลแน่ทีวีมีรายงานข่าวการปล้นคนร้ายได้เงินไป$1,500,000ตำรวจนิวออร์ลีนส์ร่วมกับ FBI กำลังติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดขอให้ผู้ที่รู้เบาะแสใดๆพยายามอยู่ให้ห่างและรีบแจ้งตำรวจนุชซี่กำลังนั่งดูข่าวนี้เช่นกันสติทรับโทรศัพท์และบอกนุชซี่ว่ามีคนอยากคุยด้วยซึ่งคนที่โทรมาก็คือบิลนั่นเองนุชซี่คุยกับปลายสายเขากำลังดูข่าวไอ้พวกนี้อยู่เหมือนกันที่เชิงสะพานเครสเซนต์ซิตี้แฟรงค์มาตรวจหลังได้รับข่าวการเผารถที่นี่เหมาะมากสำหรับการทิ้งรถเลยไปอีกนิดเดียวก็เป็นช่องแคบไอริชแล้วมีทางเข้าออกหลายทางง่ายต่อการหลบหนีเอ็ดบอกพวกมันเหลือ3คนหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บอีก2คนน่าจะเป็นคนพื้นที่และเป็นอดีตทหารทุกคนแฟรงค์กล่าวเสริมพวกนี้เป็นอดีตทหารที่แม่นปืนด้วยตอนนี้อยากให้เน้นตรวจตามคลินิกรักษาสัตว์เอ็ดจะลองให้เพื่อนหาข้อมูลใน DOD หรือกองกำลังป้องกันตนเองของสหรัฐเงินที่ถูกปล้น3 ล้านแต่เอาไปได้เพียง1.5 ล้านเท่านั้นแฟรงค์สงสัยทำไมธนาคารเก็บเงินสดไว้เยอะขนาดนี้นิโก้จึงอธิบายสาขาใหญ่กำลังปรับปรุงและกำลังจะซื้อสาขาใหม่เพิ่มเงินถูกเก็บที่นี่เพื่อรอการกระจายไปยังสาขาต่างๆในวันพรุ่งนี้การปล้นวันนี้จึงต้องมีคนคอยบอกความเคลื่อนไหวนิโก้เคยพูดชื่อเอ็ดวินสมอลเขาเป็นผู้ออกแบบระบบรักษาความปลอดภัยแฟรงค์จึงให้นิโก้พาไปหาเขาต้องการคุยด้วยทางด้านเจมี่ตอนนี้มาถึงบ้านของคาร์เลนเฟลียถูกนำตัวเข้ามาในบ้านโดยแอนนารออยู่ที่รถคาร์เลนดูเพี้ยนๆและงงๆมิกบอกกระสุนเข้าใต้รักแร้แต่คาร์เลนยกแขนข้างขวามิกย้ำอีกทีว่ากระสุนเข้าใต้รักแร้แต่คาร์เลนกลับเปิดเสื้อดูท้องเจมี่หมดความอดทนตะโกนว่ากระสุนเข้าใต้รักแร้ขวาโว้ยไอ้โง่คาร์เลนหันมาบอกให้เจมี่ช่วยหุบปากอย่าเร่งมากมันทำให้เขาคิดไม่ออกอาการของเฟลียแย่ลงเรื่อยๆคาร์เลนหากระเป๋าสีเขียวของเขาไม่เจอในนั้นมีอุปกรณ์สำหรับทำแผลคาร์เลนดูล้นมากมิกหยิบกระเป๋าสีเขียวโยนให้ด้วยใบหน้าเบื่อหน่ายนี่เขาพามาหาถูกคนหรือเปล่าบิลโทรมาเจมี่จึงออกไปคุยข้างนอกบิลบอกทางนุชซี่ตกลงแต่เขาจะรับแลก30 เซนต์ต่อ$1นั่นหมายถึงว่า 70% เลยทีเดียวบินให้เจมี่ตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เจมี่ไม่มีทางเลือกจึงให้บิลนัดสถานที่มาคาร์เลนบอกเฟลียเสียเลือดไปเยอะกระสุนน่าจะทะลุแต่มีเลือดออกในช่องท้องเยอะมากสังเกตได้จากท้องที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมิกอยากรู้ข้อสรุปเร็วๆบอกอย่าอ้อมค้อมคาร์เลนบอกเขาเป็นทหารไม่ใช่หมอและคิดว่าเฟลียคงไปต่อไม่ไหวมิกนิ่งไปก่อนหยิบเงินปึกหนึ่งส่งให้คาร์เลนแบบบังคับแล้วสั่งจัดการอย่าให้เฟลียต้องทรมานเจ
เจมี่เข้ามาและเห็นเงินเขาก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจมี่สั่งให้คาเลนพาเฟลียไปบ้านบิลแล้วทั้งสองก็ออกไปเจมี่มายังที่นัดแลกเงินมิกเตรียมปืนของเขาให้พร้อมหลังแลกเงินเจมี่จะไปส่งแอนนาที่เซนต์ชาร์ลส์เพื่อให้นั่งรถกลับบ้านไปก่อนส่วนตัวเขาเองยังไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่หลังเรื่องซาลงเจมี่จะส่งเงินให้แต่แอนนาอยากให้เจมี่หนีไปด้วยกันเลยหลังแลกเงินแล้วเจมี่บอกเขามีแผนอยู่ที่ประเทศโบลิเวียมีทะเลสาบขนาดใหญ่มันโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาแอนดิสมีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งชื่อเอลซาโดโซซึ่งไม่มีใครรู้จักที่นั่นมีแค่ชาวนาและชาวประมงเท่านั้นครอบครัวเราจะไปเริ่มต้นใหม่ที่นั่นทำให้แอนนาดูมีความหวังขึ้นมาใกล้เวลานัดมิกมาเรียกให้เจมี่เตรียมพร้อมมีรถวิ่งมา2 คันพวกนั้นนำทีมมาโดยบลิลทั้ง2 ฝ่ายวางกระเป๋าลงบลิลสั่งลูกน้องเช็คเงินในกระเป๋าซึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยดีบลิลนำเงินมาให้$500,000เท่ากับ 30% ของ1,500,000เจมี่พูดเบาๆกับวิกว่าถูกต้องแล้วแต่มิกไม่พอใจมากเขาไม่โอเคด้วยกับราคานี้2 พี่น้องเริ่มเถียงกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆบลิลและลูกน้องเองก็เริ่มงงกับ2 คนนี้เจมี่ตอบตกลงบลิลชมว่าเจมี่เป็นคนขาวที่ฉลาดต่างจากไอ้ตุ๊ดโล้นนั่นมิกไม่พอใจทันทีเขามองบลิลและลูกน้องทุกคนเจมี่พยายามกันมิกออกไปและในที่สุดมิกก็กล่าวคำขอโทษกับบลิลพร้อมกับกระสุนพุ่งเข้าหัวบลิลและลูกน้อง2 คนด้วยความแม่นยำในเวลาไล่เลี่ยกันเจมี่ก็จัดการลูกน้องที่ยืนคุมเชิงอยู่ที่รถได้3 คนมีคนหนึ่งวิ่งหนีรอดไปได้มิกเดินมาหาบลิลเขายังไม่ตายแต่ก็ใกล้แล้วมิกพูดใส่หน้าบลิลเรื่องว่าเขาเป็นตุ๊ดหัวโล้นก่อนจะยิงทิ้งแล้วแอนนาก็ขับรถมารับทั้งคู่หนีไปพร้อมเงินของเขาและของบลิลที่จะเอามาแลกเท่ากับว่าตอนนี้เจมี่และมิกมีเงิน$2,000,000แอนนาขับรถจอดติดไฟแดงและรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือตำรวจเจมี่บอกให้มิกใจเย็นๆเขารู้นิสัยของมิกเป็นอย่างดีเวลา1 นาทียาวนานเหมือน1 ปีแอนนารู้สึกเหมือนตอนนี้นาฬิกาหยุดเดินตำรวจมองมาทางแอนนาบ่อยครั้งในที่สุดรถตำรวจก็เปิดไซเรนแต่แอนนาก็ยังคงมีสีหน้ายิ้มแล้วรถตำรวจก็ขับผ่านไปทุกคนแข่งกันถอนหายใจด้วยความโล่งอกทางด้านลูกน้องของบลิลที่รอดชีวิตไปได้รีบโทรหานูซี่ด้วยความตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดการแลกของล้มเหลวและบลิลก็ตายแล้ว2 คนนั้นฆ่าทุกคนแต่นูซี่ไม่ชอบที่โทรมารายงานแบบนี้เจ้าคนนี้รอดมาได้แสดงว่ามันทิ้งเพื่อนเขาจึงไม่ควรเลี้ยงมันไว้อีกต่อไปนูซี่หันมามองหน้าสติทแค่นี้สติทก็รู้เรื่องเขาออกไปจากห้องนั้นทันทีตัดภาพมาที่ภายในห้องสอบสวนของตำรวจเอ็ดวิลสมอลพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้อยากช่วยคนที่ไปปล้นพวกนั้นเอาปืนกล็อกจ่อหัวเขาจึงยอมทำตามที่รู้เพราะมันเขียนคำว่ากล็อกข้างๆด้ามปืนของมันเป็นมุกแวววาวเอ็ดถามมันมีลวดลายสลักที่ด้ามปืนหรือเปล่าสมอลบอกใช่มันมียมทูตสลักอยู่มันเอาปืนยัดปากเขาและง้างนกด้วยนิโก้บอกเมื่อกี้จ่อหัวนี่นาสมอลบอกมันใช้จ่อหัวแล้วก็เอามายัดปาก2 คนนั้นยังเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนลั่นไกเอ็ดและนิโก้ถึงกับอุทานออกมาพร้อมกันในความโหดที่สมอลต้องเจอสมอลกล้าสาบานและถามทั้ง2 คนว่าเชื่อเขาหรือเปล่ามีเสียงตอบว่าไม่เชื่อของแฟรงค์แทรกเข้ามาแฟรงค์ยกตัวอย่างพินอคกิโอเวลาที่โกหกจมูกของมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆสมอลถามเขาโกหกเรื่องอะไรแฟรงค์บอกทุกๆเรื่องเลยเช่นกล็อกเป็นปืนแบบโพลิเมอร์ไม่สามารถเพิ่มด้ามเข้าไปได้มันจึงไม่มีด้ามเป็นมุกและกล็อกจะไม่ใช้นกสับตีเข็มแทงชนวนสมอลถึงกับเงียบไปแฟรงค์บอกเขาไม่มีเวลามากนักเขาอยากรู้เรื่องคนที่ให้สมอลจัดการเรื่องรหัสธนาคารพวกนั้นฆ่าตำรวจตายไป6 นายและสมอลจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการปล้นครั้งนี้ด้วยข้อหาร้ายแรงต้องติดคุกหัวโตแน่นอนสมอลถึงกับหน้าเสียและยอมบอกเขาไม่รู้ว่าพวกนั้นจะทำถึงขนาดนี้พวกนั้นเป็นคนขาว2 คนและน่าจะเป็นพี่น้องกันเพราะได้ยินคนหนึ่งเรียกว่าพี่คนน้องดูฉลาดกว่าคนพี่ที่ดูโหดร้ายสายตาของเขาพร้อมบวกกับทุกคนเขามีรอยสักของนาวิกโยธินด้านบนเขียนเชอริเดนเลสด้านล่างเขียนเซมเบอร์ไฟเมื่อได้ข้อมูลนิโก้รีบโทรหาเพื่อนที่กองทัพให้หาชื่อเชอริเดนกับเซมเบอร์ไฟในเวลาไม่นานเพื่อนนิโก้ส่งรูปชาย2 คนมาให้นิโก้ให้สมอลดูเขาร้องอย่างดีใจว่าใช่2 คนนี้จริงๆคนฉลาดและคนโหดซึ่งเชอริแดนก็คือนามสกุลของ2 พี่น้องมิกและเจมี่เชอริแดนนิโก้เคยจับ2 พี่น้องคู่นี้เมื่อหลายปีก่อนเพราะเกือบฆ่าชายผู้หนึ่งทั้ง2 คนเป็นอดีตนาวิกโยธินแฟรงค์สั่งให้แจกจ่ายรูปไปทุกโรงพักให้เร็วที่สุดทางด้านเจมี่เขากลับมาที่บ้านบิลอีกครั้งเฟลียดูดีขึ้นแล้วแต่บินงงเพราะเงินที่มันเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดลงพอบิลเข้าใจเหตุการณ์ก็เริ่มโวยวายมิกไม่รู้หรือว่านั่นคือบลิวเวย์น้องชายของนูซี่มิกทำแบบนี้เหมือนฆ่าตัวตายชัดๆมิกบอกให้บิลใจเย็นๆส่วนแบ่งของทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วเจมี่ตัดสินใจบอกเรื่องขอแยกทางกับมิกเขาทนไม่ได้แล้วที่มิกก้าวร้าวและชอบความรุนแรง
ทางด้านมิกเขาเดาว่าต้องเป็นความคิดของแอนนาแน่ๆเจมี่ยืนยันว่าเขาคิดมานานแล้วมิกพูดเรื่องในอดีตที่เคยช่วยแอนนาให้พ้นขุมนรกจาก Providence ทำให้ได้มาอยู่กินกับเจมี่และถามเจมี่ว่าเขาเคยช่วยเจมี่จากพ่อมากี่ครั้งทั้งคู่เป็นหนี้เขามิกไม่ยอมให้นางแพทย์สยานั่นมากั้นระหว่างพี่น้องเจมี่วางกระเป๋าลงทันทีและให้มิกเรียกแอนนาอีกครั้งมิกเรียกนางแพทย์สยาเจมี่ต่อยมิกทันทีแล้วทั้งคู่ก็ปล้ำกันมิกโดนอัดจนน่วมมีเสียงเปิดประตูสติทพร้อมพวกเข้ามาบิลบอกเขากำลังจะโทรหาพอดีสติทยิงลูกซองสั้นเข้าเต็มหัวของบิลทุกคนที่เหลือในห้องก็ถูกปืนจ่อเจมี่ถูกพานท้ายปืนกระแทกเข้าหน้าอย่างแรงแล้วทุกอย่างก็มืดลงข่าวทีวีทุกช่องนำลูกของมิกและเจมี่ออกอากาศทั้งคู่เคยร่วมรบในอัฟกานิสถาน FBI กำลังใกล้2คนนี้เข้าไปทุกทีคาดว่าอีกไม่นานคงได้ตัวเอ็ดมารายงานประวัติของพนักงานธนาคารสาวผมสีน้ำตาลเธอเติบโตมาในช่องแคบไอริชมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยตอนอายุ13ซึ่งแฟรงก์ก็ยังเห็นว่ามันไม่สำคัญเธอมีเงินฝากถึง $75,000 ได้มาจากเว็บไซต์ที่มีผู้บริจาคเพื่อให้ความช่วยเหลือแบบไม่ระบุตัวตนเธอจ่ายมันไปสำหรับค่ารักษาทั้งหมดยังมีภาระผ่อนบ้านและรถอยู่นิโก้เห็นแกลนเดินมาเลยกล่าวทักทายจึงได้รู้เรื่องกลุ่มของบิลน้องชายของนุชซี่ถูกสังหารในเซนทรัลซิตี้และก็เพิ่งเกิดเมื่อไม่นานนี้เองนิโก้บอกบิลคือน้องชายของนุชซี่ที่เป็นขายใหญ่ของเมืองแฟรงค์ถามนุชซี่ใหญ่พอสำหรับเงิน$1,500,000หรือเปล่านิโก้ตอบอย่างไม่ลังเลว่าใช่แฟรงค์อยากเห็นนุชซี่ขึ้นมาทั้งหมดจึงพากันออกไปภาพเหตุการณ์สมัยอยู่อัฟกานิสถานเกิดขึ้นอีกครั้งที่เพิ่มมาคือมีแอนนาและโจนอยู่ด้วยเจมี่ตื่นขึ้นด้วยเสียงเรียกของแอนนาเจมี่ถูกมัดมือด้วยเคเบิลไทยไว้กับท่อเหนือหัวมิกถูกมัดติดกับเสาด้วยเทปแอนนาและเฟลียโดนมัดนั่งติดอยู่กับเก้าอี้มิกขอโทษเจมี่ที่ทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ในขณะที่พยายามทำให้ตัวเองหลุดจากการพันธนาการไปด้วยมิกจะบอกว่าเขาเป็นคนทำทั้งหมดแต่เฟลียคิดว่าไม่มีประโยชน์พวกมันฆ่าทุกคนอยู่แล้วเมื่อนุชซี่และพวกเดินเข้ามามิกบอกเขาเป็นคนทำเองพวกนี้ไม่เกี่ยวเจมี่บอกเขามีเงินมากกว่านี้เพียงแค่นุชซี่ปล่อยตัวแอนนาไปนุชซี่จึงจับจุดอ่อนได้ทันทีเขาจับต้นคอของแอนนามันยิ่งทำให้เจมี่ดูร้อนรนและบอกมีเงินให้เป็นล้านเลยเขาแอบเก็บเอาไว้แต่นุชซี่ไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดถ้าเจมี่มีเงินจะเอาเงินที่ปล้นมาแลกทำไมนุชซี่บอกลูกน้องของเขามีของขวัญพิเศษจะมอบให้สำหรับบั้นท้ายสวยๆของแอนนามิกเริ่มพูดบ้างเขาบอกตอนเบลใกล้จะตายมันเป็นภาพที่สวยงามมากๆนุชซี่ควรจะได้ยินตอนที่มันร้องครวญครางเหมือนลูกหมาจนกระทั่งมิกให้เบลกินลูก.45นุชซี่นิ่งไปสักพักแล้วก็หัวเราะเขาสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายของมิกแต่เขามีของที่ชั่วร้ายกว่านั้นนุชซี่จะให้มิกได้ดื่มด่ำกับเกมของเขาก่อนที่จะถึงคราวของมิกนุชซี่ชี้ให้ดูแท้งใส่ของเหลวที่อยู่ไม่ไกลนั่นคือกรดกรรมฐานเข้มข้นที่มาจากเม็กซิโกมันทำให้คนกลายเป็นซุปได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นนุชซี่สั่งสติทโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างกับทุกคนมันอาจจะมีเสียงดังสักหน่อยสติทตักของเหลวมาเฟลียเหมือนจะรู้ตัวเขาร้องอ้อนวอนแต่ก็ไร้ประโยชน์สติทค่อยๆเทกรดกรรมฐานลงบนหัวของเฟลียเขาร้องเสียงดังเพราะความเจ็บปวดมันสร้างแรงแค้นให้มิกและเจมี่เป็นอย่างมากนุชซี่เก็บปืนแล้วไปเอากรดกรรมฐานจะมาเทราดเจมี่ต่อหน้ามิกซึ่งมิกก็ทำได้เพียงมองหน้านุชซี่ด้วยความแค้นแต่ก่อนที่กรดกรรมฐานจะลาดตัวเจมี่ถีบนุชซี่จนกระเด็นกรรมฐานกระจายถูกลูกน้องของนุชซี่มิกเองก็หลุดจากมัดเข้าแย่งปืนแล้วยิงนุชซี่จนล้มลงจากนั้นยิงท่อเหนือหัวเจมี่จนขาดทำให้เขาหลุดมาได้และเข้าต่อสู้กับสติททั้งคู่ปล้ำกันใกล้บ่อกรรมฐานและในที่สุดเจมี่ก็เหวี่ยงสติทตกไปในบ่อโดยมือสติทคว้าสร้อยของเจมี่ไปด้วยหลังมิกจัดการพวกที่เหลือจนหมดก็เดินไปหานุชซี่ที่นอนอยู่อวยพรให้นอนหลับฝันดีก่อนจะยิงที่หัวจากนั้นทั้ง3คนรีบออกมาพร้อมกระเป๋าเป้มิก2ใบและเจมี่1ใบระหว่างทางมีลูกน้องนุชซี่ดักอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเจมี่ที่อัฟกานิสถานหนักกว่านี้มากพอออกมาด้านนอกมิกให้เจมี่รีบพาแอนนาแยกหนีไปทางด้านลิโก้ได้รับแจ้งเหตุยิงกันด้วยปืนกลเขารู้ทันทีว่าที่นั่นคือบ้านของนุชซี่จึงรีบเหยียบรถไปรถตำรวจหลายคันมุ่งหน้ามาบ้านนุชซี่และก็มีคันหนึ่งขับมาเจอเจมี่ตำรวจสั่งให้วางอาวุธตอนแรกเจมี่จะยิงสู้แต่แอนนาก็ห้ามเอาไว้เจมี่จึงยอมจำนนปืนทุกกระบอกถูกวางกับพื้นและเตะออกไปตำรวจแจ้งกลับไปที่ศูนย์ว่าได้ตัวเจมี่ที่หัวมุมถนนซึ่งนิโก้ก็ฟังวิทยุอยู่ด้วยเช่นกันก่อนที่กุญแจมือจะถูกใส่ให้เจมี่มิกก็เข้ามาจัดการตำรวจทั้ง2นายและหยิบกล้องประจำตัวไปด้วยมิกให้เป้ใส่เงินของนุชซี่แก่เจมี่ส่วนเขาเอาเป้2ใบที่ใส่เงินของธนาคารแล้วแยกกันหลบหนีเจมี่จะตามไปแต่ก็ถูกแอนนาล้างเอาไว้นิโก้ขับรถมาเจอมิกพอดีมิกยิงสกัดก่อนจะวิ่งหนีไป
แฟรงค์รีบลงมาจากรถแล้วนำทีมไล่ตามเจมี่ทำตัวปกติเดินผ่านผู้คนที่กำลังมองไปทางเสียงปืนแอนนาแอบหยิบหมวกมาสวมให้แล้วก็เร่งฝีเท้าเพื่อเดินให้พ้นจากบริเวณนี้มิกเดินมาทางนี้พอดีสองคนพี่น้องสบตากันชั่วขณะก่อนที่มิกจะหนีต่อไปเสียงไซเรนของตำรวจดังไปทั่วเมืองมิกวิ่งมาถึงท้ายซอยถูกตำรวจปิดล้อมจนต้องยิงต่อสู้ก่อนจะวิ่งผ่านบ้านคนทะลุไปอีกซอยหนึ่งแฟรงค์และพวกวิ่งตามมาทันจึงยิงปะทะกันอีกครั้งและครั้งนี้มิกก็โดนเอ็ดยิงเข้าที่ท้องเสียงปืนเงียบลงแต่แฟรงค์ยังไม่กล้าเข้าเพราะยังไม่มีใครเห็นตัวมิกสักพักมิกก็ใช้ปืนพกยิงเปิดทางแล้วรีบหนีออกไปทางด้านหลังทั้ง3คนกระจายกำลังกันไล่ตามมิกหนีผ่านสวนบ้านหลังหนึ่งสภาพของเขาแย่ลงเรื่อยๆจนแทบเดินไม่ไหวแฟรงค์เอ็ดและนิโก้แยกกันตามหานิโก้เห็นรอยเลือดที่พื้นและถังขยะเขาแจ้งวิทยุทันทีมิกเข้ามาด้านหลังแล้วใช้ปืนจี้มิกใช้นิโก้เป็นตัวประกันนิโก้สั่งให้ยิงได้เลยแต่เอ็ดไม่กล้าเพราะเป้ามันเล็กมากแฟรงค์ที่ตามมาอีกด้านหนึ่งค่อยๆย่องเข้ามาเขาเล็งจนมั่นใจแล้วเหนี่ยวไกลกระสุนถูกมิกจนล้มลงตอนนี้ถ้าเขารอดก็จนมุมแล้วปืนทุกกระบอกของตำรวจเล็งมาที่เขาแฟรงค์ถามถึงน้องชายมิกตอบด้วยเสียงแผ่วเบาว่าเขาตายไปแล้วแฟรงค์ก็ลดปืนที่เล็งลงเพราะมิกหยุดหายใจส่วนเจมี่และแอนนาขึ้นรถรางกลับบ้านเจมี่ลงกลางทางเขาจะต้องไปจากที่นี่แอนนาจะเป็นคนดูแลลูกเองวันรุ่งขึ้นแฟรงค์มาตรวจที่บ้านนุชซี่แผนกพิสูจน์หลักฐานพบของบางอย่างในบ่อกรรมฐานมันคือสายสร้อยพระของเจมี่แฟรงค์สงสัยทำไมมันยังเหลือในเมื่อคนทั้งคนยังสลายไปหมดเจ้าหน้าที่บอกเพราะมันเป็นเงินกรรมฐานจึงไม่มีผลอะไรเมื่อพบสร้อยของเจมี่ในนี้ก็เป็นที่ชัดเจนว่ามิกไม่ได้โกหกเจมี่ตายไปแล้วจริงๆคดีนี้เงินทุกเหรียญของธนาคารไม่หายเลยสักดอลลาร์เดียวพวกที่ปล้นก็ตายหมดรวมถึงแก๊งของนุชซี่ด้วยวันต่อมาแฟรงค์มาหาแอนนาที่บ้านเพื่อคุยบางอย่างแววตาแฟรงค์อ่อนลงเมื่อเห็นโจรแฟรงค์ถามอาการของโจรเขารู้ว่าเพิ่งผ่าตัดหัวใจมาซึ่งโจรก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้นแอนนาใช้เงินจากการบริจาคเมื่อแฟรงค์ถามถึงพ่อเด็กแอนนาบอกไม่มีเขาอีกต่อไปแล้วแฟรงค์เชื่อสนิทใจว่าแอนนาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก่อนกลับแอนนาแนะนำให้แฟรงค์มีเวลาให้ลูกบ้างเธอต้องการพ่อเพราะเธอได้ยินตอนแฟรงค์คุยโทรศัพท์แฟรงค์กล่าวขอบคุณแล้วก็กลับไปจากนั้นอีกหลายปีต่อมาเจมี่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะที่กลับจากหาปลามีเสียงเรียกแอนนานั่นเองเธอมาหาถึงที่นี่และตอนนี้โจนก็แข็งแรงและโตขึ้นเยอะต่อไปนี้ทั้ง3คนพ่อแม่ลูกคงมีความสุขกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ด้วยเงินที่ปล้นเขามาแล้วหนังก็จบลงครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนังยิงกันกระหน่ำแหลกหนังเรื่องนี้ใช้ซับ Google แปลผมก็เดาบ้างมั่วๆบ้างถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับหนังเรื่องนี้ IMDB ให้ 5.6 ส่วนเว็บมะเขือเผาให้ 4 จาก 5 ดาวช่วงต้นเรื่องนี้ยิงกันแบบไม่หายใจเลยผมว่าเคยเห็นในเกมอะไรสักอย่างแต่ก็นึกไม่ออกสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ